วันนี้มาส่งเครื่อง100 ตันโอ้ยพื้นที่แทบไม่มีลูกค้านี่มีเครื่องผมอยู่ประมาณสัก20 ตัวได้มั้ง20 ตัวนี่2กำลังตั้งใหม่อีก2นี่อีกโอ้รวมๆกันก็นี่นะงงหมดเลย17 ตัวนี่มาดูละตั้งระดับพยายามตั้งระดับตั้งขาให้เรียบร้อยโอเคเครื่องใหม่แกะกล่องขายไม่เก่งอะแต่ขายถูกมีอะไรก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ0909942675ลงเสร็จสักทีเนี่ยนี่ก็180 ตันเนี่ยเรียงเป็นแถวเลยของผมสบายใจจริงๆนี่ก็เรียงเป็นตับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ